ดีครับมาพบกับผมในรายการในช่องรายการกินไม่ยั้งนะครับวันนี้ผมมากินหมี่ยำหมี่นะครับเป็นหมี่ซั่วนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงนะครับโอเคต้มยำหมี่นะครับโหเยอะมากประมาณครึ่งโลฮะมีเหมือนเดิมตีนไก่ของชอบ ตอนนี้เป็นเวลา1:00นะครับโอ้ยกลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะโอเคครับผมมาทานพร้อมกันนะครับต้องดื่มน้ำก่อนนะฮะ เดี๋ยวติดคอลุยกันเลยผมว่าแล้วมันต้องติดคอได้กลิ่นกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็ความเปรี้ยวของน้ำยำมันนะครับอุ้ยเผ็ดกำลังพอดีเลยนะครับ ไม่ใช่พอดีแหละเยอะ ต่อกันเลยครับเผ็ดนิดๆนะครับโคตรเผ็ดเลยครับดูปากผมแดงหมดแล้ว อร่อยมาก
อืมเต็มคำเต็มคำนะฮะเผ็ดมากๆเผ็ดมากเลยครับวันนี้คงจะไม่หมดนะฮะ ไม่ใช่ไม่หมดนะครับเราก็เดี๋ยวค่อยๆกินดีกว่า แต่ว่าจะตัดคลิปไว้ประมาณนี้นะครับกลัวมันจะยาวเกินไปนะฮะเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะครับโอเคครับช่องทางการติดต่อการดูผลงานของผมนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ข้างล่างนี้เหมือนเดิมนะครับโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะมาทานอะไรรอชมกันนะครับโอ้ยเผ็ดขอตัวก่อนนะ สวัสดีครับ